함께 기도하겠습니다. อธิษฐานร่วมกันค่ะ 우주 만물을 창조하신 살아계신 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงพระชนอยู่ผู้ทรงสร้างจักรวาลทั้งปวง 죄 많은 저희들을 예수님 십자가의 보혈의 피로 구원하여 주시고 저희를 값없이 하나님의 자녀 삼아 주신 은혜를 인하여 감사를 드립니다. ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงประทานความรอดให้เราด้วยพระโลหิตของพระเยซูบนไม้กางเขนและทรงรับเราเป็นบุตรของพระองค์โดยไม่คิดมูลค่า 구원받을 때뿐 아니라 오늘 이제까지 우리와 늘 함께 하시며 우리를 보호하여 주시고 인도하여 주심에 감사드립니다. ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงสถิตอยู่กับเราเสมอและทรงปกป้องคุ้มครองเราในคริสตจักร 오늘 예수님의 피로 구원받은 형제 자매님들 주님의 말씀 앞에 모였습니다. วันนี้พี่น้องทั้งหลายที่ได้รับความรอดโดยพระโลหิตของพระเยซูได้มารวมตัวกันต่อหน้าพระวจนะของพระองค์ 각 사람에게 필요한 말씀으로 교훈하여 주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงมอบบทเรียนที่จำเป็นให้แก่แต่ละคนด้วยเถิด 이 시간 온전히 하나님께 맡겨드립니다. ในช่วงเวลานี้ขอฝากไว้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เราอธิษฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์อาเมน 아멘. 네, 함께 성경 찾겠습니다. เราจะเปิดหาพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะ 네, 요한복음 1장 14절 말씀입니다. ย้อนบทที่1ข้อที่14ค่ะ 요한복음 1장 14절 말씀입니다. ย้อนบทที่1ข้อที่14ค่ะ 찾으셨으면 같이 읽겠습니다. ถ้าเปิดเจอแล้วเราจะอ่านด้วยกันนะคะ พระวาทะทรงเกิดเป็นมนุษย์และทรงอยู่ท่ามกลางเรา เราเห็นพระสิริของพระองค์คือพระสิริที่สมกับพระบุตรองค์เดียวของพระบิดาบริบูรณ์ด้วยพระคุณและความจริง 베들레헴에서 태어난 예수님은요, 이 헤롯 왕의 유화 학살을 피해서요, 이 애굽으로 피하셨다가 이스라엘 나사렛으로 다시 돌아오셨습니다. พระเยซูนะคะผู้ประสูติที่เมืองเบธเลเฮมได้เสด็จไปยังอียิปต์เพื่อหลบหนีการสังหารเด็กทารกของกษัตริย์เฮโรดค่ะต่อมาจึงเดินทางกลับมายังเมืองนาซาเรตประเทศอิสราเอลอีกค่ะ 예수님께서는 말씀대로 이 베들레헴에서 태어나셨고 พระเยซูนะคะทรงประสูติที่เบธเลเฮมอย่างที่พระวจนะกล่าวเอาไว้ค่ะ 이 말씀대로 애굽에서 부름을 받으셨으며 และพระองค์ทรงถูกเรียกออกจากอียิปต์ตามพระวจนะค่ะ 이 말씀대로 나사렛 사람이라 불리웠습니다. และถูกเรียกว่าชาวนาซาเรตตามที่พระวจนะได้กล่าวเอาไว้ค่ะ 하나님이신 예수님이 이 자신에 대해 기록되어 있는 구약 성경에 약 300여 예언들을 이루고 이 땅에 태어나셨습니다. พระเยซูนะคะผู้เป็นพระเจ้าประสูติตามที่พระวจนะเขียนเกี่ยวกับพระองค์ในพันธสัญญาเดิมเอาไว้ถึง300อย่างค่ะ 그리고 말씀대로 행하시고 또 말씀대로 우리를 위해서 십자가를 지셨습니다. และพระองค์ก็ดำเนินตามพระวจนะและแบกกางเขนเพื่อเราตามพระวจนะของพระองค์ค่ะ 말씀대로 예수께서 이 땅에 오셨다. 예수님께서 자신에 대해 기록된 모든 말씀을 이루시며 이 땅에 오신 것입니다. พระเยซูนะคะเสด็จมายังโลกนี้ตามที่พระวจนะกล่าวเอาไว้ การที่พระเยซูเสด็จมาในโลกนี้คือการทำให้พระวจนะทั้งสิ้นที่เขียนไว้เกี่ยวกับพระองค์บรรลุผลสำเร็จค่ะ 말씀이 육신이 되어 우리 가운데 거하심에 พระวาทะทรงเกิดเป็นมนุษย์และทรงอยู่ท่ามกลางเรา 정말 말씀이 예수님 육신이 되어 우리 가운데 이 땅에 오신 것입니다. พระวาทะนะคะได้ทรงเกิดมาเป็นมนุษย์ซึ่งมนุษย์ท่านนั้นก็คือพระเยซูค่ะ 이 모든 말씀을 다 이루고 오는 것은 기적과 같은 일이라는 것을 우리는 지난 시간에 배웠습니다. เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะเราเรียนกันไปแล้วว่าการที่พระเยซูกำเนิดมาตามที่พระวจนะกล่าวเอาไว้เป็นไปตามนั้นทั้งหมดนะคะมันเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์มากค่ะ 이 세상을 창조하신 능력의 말씀이요 육신이 되어서 우리 가운데 오신 것입니다. พระวาทะอันทรงฤทธานุภาพของผู้สร้างโลกใบนี้ทรงเกิดมาเป็นมนุษย์และทรงอยู่ท่ามกลางเราค่ะ 예수님께서 이 땅에 오셨습니다. พระเยซูเสด็จมาในโลกใบนี้ค่ะ 왜 오셨어요? ทำไมถึงเสด็จมาคะ 나를 위해서 오셨죠. เสด็จมาเพื่อเราทุกคนค่ะ 바로 세상에 있는 모든 사람들을 죄에서 구원하시려고 저 높은 하늘의 보좌를 버리고 이 낮고 낮은 이 땅에 오신 것입니다.
พระเยซูทรงละทิ้งพระที่นั่งสูงส่งบนฟ้าสวรรค์ข้ามฟ้าข้ามดาวเสด็จมายังโลกอันต่ำต้อยนี้ เพื่อช่วยผู้คนทั้งปวงในโลกนี้ให้รอดจากบาปค่ะ 이 마태복음 2장 그리고 누가복음 2장 우리는 마태복음과 누가복음 2장을 통해서 지난 시간에 예수께서 이 땅에 오심에 대해서 함께 배웠습니다. เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะในมัทธิวบทที่2ในลูกาบทที่2นะคะได้บันทึกการประสูติของพระเยซูเอาไว้ค่ะ 그리고 이 누가복음 2장 40절부터는 예수님의 어린 시절이 기록되어 있습니다. แล้วก็ลูกาบทที่2ข้อที่40ถึง42นะคะเป็นเรื่องราวของพระกุมารพระเยซูเจริญขึ้นค่ะ 누가복음 2장 41절입니다. ลูกาบทที่2ข้อที่41ค่ะ 그 부모가 해마다 유월절을 당하면 예루살렘으로 가더니 บิดามารดานั้นเคยขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็มในเทศกาลปัสกาทุกๆปี 이 처녀 마리아를 태를 통해서 이 태어나신 예수님께서는요 하나님의 은혜 가운데 이 자라가셨습니다. พระเยซูนะคะที่เสด็จกำเนิดมาในจากหญิงสาวพรหมจารีก็คือมารีนะคะได้เจริญเติบโตขึ้นค่ะ 예수님 12살 이 예수님이 12살 되던 해 이 6월절에 있었던 이 일입니다. นี่เป็นเรื่องที่พระกุมารเยซูนะคะมีอายุได้12ปีและกำลังไปร่วมเทศกาลปัสกาค่ะ 예수께서 12살 될 때에 저희가 이 절기의 전례를 쫓아 올라갔다가 ดังนั้นเมื่อพระกุมารมีอายุได้12ปีพวกเขาก็ขึ้นไปร่วมเทศกาลนั้นตามธรรมเนียม 이 이스라엘 남자들은요 1년에 3번 이 절기를 지키기 위해서 예루살렘에 있는 성전에 모였었습니다. คือชาวอิสราเอลนะคะประมาณ3ครั้งค่ะจะมีการรวมตัวกันสำหรับการเฉลิมฉลองเทศกาลค่ะ 1년에 3번 이 예루살렘에 이 모였었는데 그런데 그 중에서도 이 3번은요 이 3번은 바로 유월절 그리고 맥주절 그리고 수장절이었습니다. ใน1ปีนะคะจะมี3เทศกาลนะคะก็คือเทศกาลปัสกาเทศกาลเก็บเกี่ยวพืชผลแรกเทศกาลเก็บเกี่ยวพืชผลปลายปีค่ะ 그런데 그 중에서도요 이 유월절에 모이는 것을 가장 중요하게 여겼습니다. แต่ว่าชาวอิสราเอลนะคะคิดว่าการรวมตัวกันในเทศกาลปัสกาเป็นวันที่สำคัญที่สุดค่ะ 이 12살이 되신 예수님께서도요 이 유월절이 되었을 때 이 부모이신 요셉과 그리고 마리아와 절기를 지키기 위해서 예루살렘에 가셨던 거예요. พระเยซูนะคะที่อายุได้12ปีเสด็จไปยังกรุงเยรูซาเล็มเพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลร่วมกับโยเซฟและมารีซึ่งเป็นบิดาและมารดาของพระองค์ค่ะ 자, 따라해 봅니다. ทุกคนพูดตามนะคะ 자, 이 예루살렘, เยรูซาเล็ม 예루살렘, เยรูซาเล็ม 나사렛, นาซาเล็ต 나사렛. นาซาเล็ต 예수님께서는 나사렛에서 사셨죠. คือพระเยซูนะคะอาศัยอยู่ที่นาซาเล็ตใช่ไหมคะ 바로 나사렛 사람이라고 불리운다. 구약 성경의 예언처럼 나사렛에서 자라셨습니다. ในพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมค่ะพยากรณ์ไว้ว่าพระเยซูจะถูกเรียกว่าคนชาวนาซาเร็ตและพระองค์ก็ถูกเรียกว่าชาวนาซาเร็ตตามที่วจนะกล่าวไว้ค่ะ 그리고 베들레헴에서 태어나신다 하신 것처럼 나사렛 사람인데 태어난 것은 성경 기록대로 베들레헴에서 태어나셨었습니다. ถึงแม้ว่าพระองค์จะเป็นชาวนาซาเร็ตนะคะแต่พระองค์ก็กำเนิดที่เบธเลเฮมตามที่พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ค่ะ 그런데 이 예루살렘은요 바로 예수님이 태어난 그 베들레헴과 아주 가까운 곳에 있었던 이스라엘의 이 수도예요. 수도, 이 가장 그 수안루앙, 무앙루앙이죠. 이 수도입니다. คือเบธเลเฮมนะคะจะอยู่ใกล้กับเมืองเยรูซาเล็มค่ะซึ่งเยรูซาเล็มนะคะจะเป็นเมืองหลวงค่ะ 바로 12살 되신 예수님이 부모님과 함께 나사렛에서 이 예루살렘에 오셨던 겁니다. แล้วก็เมื่ออายุได้12ปีนะคะพระองค์นะคะได้เสด็จจากนาซาเร็ตมายังเมืองกรุงเยรูซาเล็มค่ะ 이 유대인들은요 13살이 되면 성년식을 했었습니다. คือชาวอิสราเอลนะคะปกติแล้วเมื่ออายุ13ปีนะคะจะมีพิธี
성년식을 하게 되는데요. 피티 발루 니티 파와ค่ะ 이 성년식을 하기 1, 2년 전에 예루살렘에서 미리 올라가 가지고요. 이 성년식이 되었을 때 취해야 할 그런 행동들을 미리 배웠던 겁니다. เมื่อชาวยิวอายุได้ 13 ปีนะคะก็จะมีพิธีบรรลุนิติภาวะและ1 หรือ 2 ปีก่อนที่จะเข้าพิธีบรรลุนิติภาวะนะคะพวกเขาจะไปที่พระวิหารในกรุงเยรูซาเล็มก่อนล่วงหน้าและเรียนรู้สิ่งที่จะต้องทำเมื่อเป็นผู้ใหญ่ค่ะ 그래서 이 소년 12살 된 소년 예수님이 예루살렘에 가셨던 거예요. พระเยซูเมื่ออายุได้ 12 ปีนะคะก็เลยเสด็จไปที่เมืองเยรูซาเล็มค่ะ 이 예루살렘에 사람들이 굉장히 많았겠죠. คือที่เมืองเยรูซาเล็มนะคะก็จะมีคนเยอะแยะมากมายใช่ไหมคะ 왜냐하면 6월절이 가장 많은 사람들이 모이는 그런 절기였기 때문입니다. เพราะว่าเทศกาลปัสกานะคะจะเป็นการรวมตัวของผู้คนมากมายหลากหลายค่ะ 그리고 그 날들이 마치고라고 43절에 되어 있습니다. แล้วก็ในลูกาบทที่2ข้อที่43นะคะบอกไว้ว่าหลังจากครบกำหนดวันเทศกาลแล้วขณะกำลังเดินทางกลับ 바로 그 날들이 마치고 돌아간다. 바로 6월절 행사를 마치고 이제 다시 집으로 나사렛으로 이제 돌아가고 있는 겁니다. ก็คือหลังจากครบกำหนดวันเทศกาลแล้วก็ทุกคนนะคะก็กำลังเดินทางกลับบ้านค่ะ 그런데 보니까요. 아이 예수는 다 돌아가고 있는데 아이 예수는 어디에 있습니까? แต่ว่ากำลังกลับไปแล้วนะคะแต่ว่าพระกุมารพระเยซูยังอยู่ที่ไหนคะ 어디에 있어요? อยู่ที่ไหนคะ 예루살렘에 남아 있었던 거예요. ยังคงค้างอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มค่ะ 아니 엄마 아빠가 이 집으로 돌아가고 있는데 이 아이가 함께 가는지도 모르고 돌아가고 있는 겁니다. 하루길이나 돌아간 거예요. 그런데 예수님은 그냥 예루살렘에 있었습니다. คือพ่อแม่นะคะกลับไปโดยที่ไม่รู้ว่าลูกนะคะไปด้วยหรือเปล่าซึ่งเวลาผ่านไป1 วันแล้วค่ะ 어떻게 이 예수님의 부모인 육신의 부모인 요셉과 마리아는요 이 예수님을 잊어버리고 같이 안 데리고 갔던 걸까요? คิดว่าทำไมพ่อแม่ทางด้านเนื้อหนังร่างกายของพระเยซูอะค่ะคือโยเซฟกับมาเรียค่ะถึงไม่รู้ค่ะว่าพระเยซูไม่ได้เสด็จกลับไปด้วย 이 예수님을 두고 성경에 보니까 하루길이나 갔었다라고 되어 있습니다. ในพระคัมภีร์นะคะมีบอกไว้ว่าทั้งสองคิดว่าพระกุมารอยู่ในหมู่ที่มาด้วยกันค่ะ 이 완능 하루길이나 갔습니다. แล้วก็ผ่านไปแล้ววันหนึ่งแล้วค่ะ 지난주에 저희 피사놀룩에 집회가 있었는데요. เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะที่พิษณุโลกนะคะมีสัมมนาค่ะ 돌아오는 길에 이 주유소에 들려가지고 잠깐 기름을 넣었습니다. ก็ในตอนที่เดินทางกลับนะคะก็แวะปั๊มน้ำมันแล้วก็เติมน้ำมันค่ะ 기름 넣는 동안 함께 갔던 일행들, 이 자매님들은 세븐에 잠깐 다녀왔는데요. คือพี่น้องหญิงที่ไปด้วยกันนะคะก็แวะเซเว่นแป๊บหนึ่งค่ะ 이 세븐에서 나오니까 목사님이 안 보이는 거예요. ออกมานะคะมองไม่เห็นอาจารย์ค่ะ 기름 넣고 있어가지고 안 보였던 겁니다. เพราะว่ากำลังเติมน้ำมันอยู่ค่ะก็เลยมองไม่เห็นค่ะ 이 목사님이 1분만 안 보여도 걱정이 되죠. คือไม่เห็นอาจารย์แค่1 นาทีเท่านั้นค่ะแต่ว่าเริ่มกังวลแล้วค่ะ 그래서 한 자매가요 1분 동안 목사님 찾다가 만나니까 목사님 우리 버리고 가려고 하셨죠? 이렇게 이야기했었어요. มีพี่น้องหญิงคนหนึ่งค่ะพอเจออาจารย์นะคะก็คิดว่าอาจารย์ทิ้งพวกเราไปแล้ว 근데 1분도 혹시 잊어버렸을까 봐 걱정하는데 어떻게 하루 동안이나 예수님의 부모님들은 예수님을 잊고 가게 된 것일까요? คือแค่1 นาทีค่ะก็มีความทุกข์ใจกังวลใจแล้วแต่คือพ่อแม่ของพระเยซูอะค่ะผ่านไปแล้ว1 วันนะคะจะมีความทุกข์ใจแค่ไหนคะ 여기 보니까 동행 중에 있는 줄로 생각하고라고 되어 있습니다. ตรงนี้นะคะมีบันทึกไว้ว่าเพราะเขาทั้งสองคิดว่าพระกุมารอยู่ในหมู่คนที่มาด้วยกัน 이 부모님들이 생각하기에 이때는요, 이 남자들은 남자들끼리 모여서 한 길로 갔고 한 무리로 갔고 또 여자들은 여자들끼리 모여서
또 이렇게 한 무리로 갔던 겁니다. ตอนที่เดินทางกลับบ้านเกิดนะคะก็คือจะแบ่งออกเป็น2หมู่ค่ะคือหมู่ผู้ชายกับหมู่ผู้หญิงค่ะ 그러니까 아빠는 아 예수님이 엄마랑 같이 가고 있을 거야 라고 생각을 했고 또 엄마 마리아는 아빠 요셉하고 같이 가고 있을 거야 그렇게 생각을 했던 거예요. คนเป็นพ่อนะคะก็คิดว่าพระเยซูนะคะคงอยู่ในหมู่ของมารดาก็คือมารีส่วนมารีนะคะก็คิดว่าพระเยซูคงอยู่ในหมู่ของพ่อก็คือโยเซฟค่ะ 근데 그렇게 무리가 둘이 가다가도 이렇게 잠깐씩 만날 때가 있을 거 아니에요. 이 하루길 가서 보니까 소년 예수님이 아이 예수님이 보이지 않는 겁니다. คือเดินทางไปอยู่นะคะพอผ่านไปแล้ววันหนึ่งอะค่ะก็พอมาเจอกันใช่ไหมคะก็ทำให้รู้ว่าพระเยซูนะคะไม่ได้อยู่ในหมู่ไหนเลยค่ะ 그래서 다시 예루살렘으로 하루 갔다가 다시 예루살렘으로 돌아오게 됩니다. พอผ่านไปแล้ววันหนึ่งใช่ไหมคะก็กลับมายังเยรูซาเล็มอีกครั้งค่ะ 그래서요 가는데 하루 오는데 하루 그래서 세 번째 날 예수님을 만나게 되는 거예요. ก็คือเดินทางไปแล้ววันหนึ่งกลับมาอีกวันหนึ่งก็คือได้เจอกับพระเยซูในวันที่3ค่ะ 그래서 무아하 다이 쌈완레오 이제 세 번째 날 예수님을 찾게 됩니다. ก็ตรงนี้นะคะมีบันทึกไว้ว่าเมื่อหาได้3วันแล้วก็คือพบพระกุมารพระเยซูนะคะในวันที่3ค่ะ 이 요셉과 마리아는요 무심코 이 예수님이 함께 있는지 확인도 안 하고요. 그냥 무심코 돌아오다가 사흘간 예수님을 찾으면서 근심한 거예요. คือโยเซฟและมารีนะคะไม่ได้ตั้งใจกลับมาโดยไม่ดูพระเยซูค่ะและใช้เวลา3วันในการตามหาพระองค์อีกทั้งวิตกกังวลและทุกข์ใจค่ะ 이 습관적으로 엄마랑 있겠지 습관적으로 아빠랑 있겠지 그냥 무심코 습관적으로 생각하다가 이 예수님과 함께 있지 못했던 겁니다. ก็คือใช้ชีวิตแบบไม่ทันคิดค่ะคิดว่าคงพระเยซูก็คงจะอยู่กับแม่พระเยซูหรือไม่ก็คงจะอยู่กับพ่อใช้ความเคยชินนะคะ 여러분 우리도 혹시 습관적으로 이 모임에 나오면서요 혹시 주님과 동행하는 것을 잊고 있는 것은 아닌가 혹시 나 혼자 행하고 있는 것은 아닌가 생각해 봐야겠습니다. ทุกคนนะคะก็ต้องกลับมาคิดทบทวนตัวเองค่ะว่าตอนนี้ที่เราออกไปคริสตจักรอะค่ะเพราะทำจนติดเป็นนิสัยแต่สูญเสียการเดินร่วมกับพระเจ้าลืมว่าเรากำลังเดินทางร่วมกับพระเจ้าอยู่หรือเปล่าหรือเรากำลังเดินทางอยู่ตามลำพังค่ะ 요셉과 마리아가 예수님 없이 혼자 그들끼리 이 3일이나 고생했죠. 많은 시간을 보내고 이 사흘 길을 고생했던 겁니다. 그것처럼 하나님 없이 예수님 없이 말씀과 기도 없이 행하는 시간은요. 이 시간 낭비인 것이며 또 근심과 고생의 시간일 수밖에 없는 것입니다. เช่นเดียวกับที่โยเซฟและมารีนะคะเดินตามลำพังโดยไม่มีพระเยซูภายใน3วันนะคะทั้งคู่นะคะก็ทุกข์ใจแล้วก็ยากลำบากมาก เช่นเดียวกันค่ะการเดินไปโดยไม่มีพระวจนะและไม่อธิษฐานนะคะมันจะทำให้เป็นการเสียเวลาและอาจเป็นการทำให้เป็นช่วงเวลาของความทุกข์ใจและยากลำบากได้ค่ะ 이 수요일이니까 이 토요일이니까 그냥 말씀 들으러 가지 습관적으로 가는 거예요. คือก็บางครั้งอาจจะมีความคิดแบบนี้ค่ะเพราะว่าเป็นวันพุธเป็นวันเสาร์ก็ไปฟังเฉย 하나님께 하나님 오늘 이 말씀을 통해서 나에게 이 깨닫게 교훈해 주십시오. 기도하지도 않고 하나님을 만나고자 하는 마음도 없이 그냥 수요일이니까 와서 그냥 기도도 하지 않고 또 하나님께 기대하는 마음도 없이 그냥 앉아 있는 거예요. ก็คือไม่อธิษฐานต่อพระเจ้านะคะว่าขอให้พระเจ้าตระหนักรู้ถึงเข้าใจพระวจนะของพระเจ้าขอให้พระองค์มอบบทเรียนให้แก่ข้าพระองค์ก็คือไม่อธิษฐานแบบนี้นะคะก็คือมาเพราะแบบว่าวันนี้วันพุธก็แค่มานั่งฟังเฉย 그렇게 앉아 있으면 어때요? ๆพอทำแบบนั้นแล้วก็มานั่งอยู่อะค่ะจะเป็นยังไงคะ 졸려요. ง่วงค่ะ 또 말씀 시간에 그냥 갔다 오면 되지 이런 생각이니까 늦어도 괜찮아. 이 늦는 것도 신경 쓰지 않고요. 이 늦게 오는 겁니다. แล้วก็ถ้ามาโดยที่ไม่มีจิตใจที่แสวงหาพระเจ้านะคะก็จะอาจจะมาสายบ้างมาช้าบ้างโดยเพราะว่าไม่มีความสนใจที่จะมาฟังพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 이 말씀 들을 준비를 하면 미리 화장실도 다녀올 텐데요.
말씀 들을 준비를 안 하니까 말씀 시간에 화장실을 다녀옵니다. ถ้าไม่เตรียมตัวที่จะตั้งใจฟังพระวจนะของพระเจ้านะคะในช่วงเวลาที่ฟังพระวจนะก็จะไปเข้าห้องน้ำถ้าเราเตรียมตัวที่จะฟังพระวจนะจริงๆอะค่ะเราก็จะเข้าห้องน้ำก่อนที่จะมาฟังพระวจนะ 말씀 들으러는 왔는데 예수님과 함께하지 않으니 교회에 와도 얻는 것도 없고 말씀 들어도 깨닫는 것도 없어. 이 시간 낭비하는 거죠. คือมาฟังพระวจนะนะคะแต่ว่าไม่ได้เดินร่วมทางกับพระเจ้าอะค่ะก็จะไม่ได้รับบทเรียนจากพระวจนะก็จะเป็นการเสียเวลาค่ะ 여러분 습관적인 삶보다 주님과 동행하는 삶이 더 중요한 겁니다. ทุกท่านคะชีวิตที่เดินร่วมกับพระเจ้าสำคัญกว่าชีวิตที่ทำจนติดเป็นนิสัยค่ะ 지금도요. 이 습관적으로 수요일이니까 이 자리에 앉아 계시는 분들은 어쩌면 졸고 있을지도 모르겠습니다. คือวันนี้ก็เหมือนกันค่ะเป็นวันเสาร์นะคะทุกคนบางคนนะคะอาจจะมาฟังเพราะว่าติดจนเป็นนิสัยนะคะทำให้ตรงนี้อาจจะง่วงอยู่ก็ได้ค่ะ 자, 우리 졸지 않게 박수 3번 한번 쳐보겠습니다. เพื่อที่จะไม่ให้ง่วงนะคะปรบมือ3 ครั้งค่ะ 자, 이 깍지 끼고 자, 앞으로 이렇게 한번 쭉 뻗어보세요. ยืดไปข้างหน้าค่ะ 자, 왼쪽 ซ้ายค่ะ 자, 오른쪽 ขวาค่ะ 자, 뒤로 위로 ไปข้างหลังค่ะ 자, 하나, 둘, 셋, 넷. 자, 하나, 둘, 셋, 넷. 자, 여러분. 주님을 따르고자 하는 간절함 없는 삶은요, 이 시간 낭비인 삶이며 근심과 고생의 시간일 수밖에 없는 것입니다. ชีวิตที่ปราศจากความปรารถนาอย่างตั้งใจที่จะติดตามพระเจ้าเป็นการเสียเวลาและอาจเป็นเวลาของความทุกข์ใจและยากลำบากค่ะ 여러분, 형식적인 삶, 그냥 형식적이고 반복적인 신앙생활 가운데요, 바로 예수님을 잃어버릴 수도 있다는 것을 우리는 기억해야겠습니다. เราต้องจำไว้ว่าท่ามกลางชีวิตที่เราทำอย่างขอไปทีทำพอเป็นพิธีซ้ำซากจำเจนะคะจะทำให้เราสามารถสูญเสียการอยู่กับพระเยซูไปได้ค่ะ 이 링컨 대통령이요, 이 큰 전투를 앞둔 때였습니다. คืออับราฮัมลินคอล์นนะคะได้มีการสู้รบครั้งใหญ่ค่ะ 이 링컨 대통령은요, 링컨 대통령은 하나님을 잘 믿는 분이었습니다. อับราฮัมลินคอล์นนะคะเป็นคนที่เชื่อในพระเจ้าเป็นอย่างมากค่ะ 그래서요, 이 참모들이 링컨 대통령을 두고 위로하니라고 이렇게 말합니다. แต่ว่าผู้ช่วยนะคะได้ปลอบใจประธานาธิบดีลินคอล์นโดยกล่าวว่า 각하 걱정하지 마십시오. 하나님이 우리 편에 있습니다. ท่านไม่ต้องกังวลพระเจ้าอยู่ฝ่ายเรา 그때 링컨은 이렇게 대답합니다. คือตอนนั้นลินคอล์นก็ตอบแบบนี้ค่ะ 적들도 그렇게 생각할 것이다. ศัตรูก็จะคิดแบบนั้นเช่นกัน 진짜 중요한 것은 과연 우리가 하나님의 편에 있는가? 그것이 중요한 것이다. 라고 말합니다. คือลินคอล์นก็พูดแบบนี้ค่ะว่า สิ่งสำคัญคือว่าเราอยู่ฝ่ายพระเจ้าอย่างแท้จริงหรือไม่ 여러분 생각해 보면 하나님은 항상 우리 편이세요. ทุกคนลองคิดดูนะคะว่าพระเจ้านะคะทรงอยู่ฝ่ายเราตลอดเวลาค่ะ 그런데 우리가 하나님을 멀리하고 우리가 하나님을 배신하고 이렇게 하는 거죠. แต่ว่าเรานะคะจะเป็นผู้ที่ออกห่างจากพระองค์เองแล้วก็ทรยศต่อพระองค์ค่ะ 자, 그리고요. 이 예수님은 어렸지만 자기가 이 땅에 왜 오셨는지 그 정체성이 어릴 때부터 아주 뚜렷하셨습니다. คือพระเยซูนะคะเสด็จมายังโลกใบนี้ใช่ไหมคะและเมื่อตอนยังเด็กอะค่ะพระเยซูนะคะก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิตตั้งแต่ยังเด็กค่ะ 46절입니다. ข้อที่ 46 ค่ะ 사흘 후에 성전에서 만난즉 그가 선생들 중에 앉으사 저희에게 듣기도 하시며 묻기도 하시니 เมื่อหาได้3 วันแล้ว ก็พบพระกุมารนั่งอยู่ในพระวิหารท่ามกลางพวกอาจารย์กำลังฟังและไต่ถามอาจารย์เหล่านั้นอยู่ 이 예수님께서요, 이 성전에 있어서 선생들과 함께 묻기도 하고 그리고 그들과 함께 가르치기도 하고 하셨던 겁니다. พระเยซูนะคะอยู่ในพระวิหารนะคะแล้วก็กำลังไต่ถามเหล่าอาจารย์แล้วก็สอนเหล่าอาจารย์ด้วยค่ะ 그리고 이 모습을 그 어머니가 보고 예수님께 말합니다. คือพอแม่ของพระเยซูนะคะมาเห็นแบบนี้ก็พูดแบบนี้ค่ะว่า
자, 하나씩 보겠습니다. 47절. 자, 47절입니다. ข้อที่ 47 นะคะ 예수님께 선생들과 함께 이야기할 때 듣는 자가 이 아이 예수님이었지만 그 지혜와 대답을 기이히 여기더라 라고 되어 있습니다. คนทั้งหลายที่ได้ยินต่างประหลาดใจในสติปัญญาและคำตอบของพระกุมารนั้น 여러분, 이 예수님은요, 이 하나님이시죠. 모든 지혜에 뛰어나신 하나님이기 때문에요. 학자들도 어린 예수님의 말에 놀랄 수밖에 없었던 겁니다. เพราะว่าพระเยซูนะคะคือพระเจ้าผู้เสด็จมาในโลกใบนี้ ในตอนที่พระเยซูนะคะไม่ว่าพระองค์จะพูดอะไรนะคะเหล่านักวิชาการนะคะก็จะประหลาดใจค่ะ 어린 예수님이었지만 예수님의 지혜는 그 시대에 뛰어난 모든 학자들을 깜짝 놀라게 했던 거예요. คือพระสติปัญญาของพระเยซูนะคะทำให้เหล่านักวิชาการที่เป็นเลิศในสมัยนั้นประหลาดใจเป็นอย่างมากค่ะ 그리고 두 번째는요, 이 예루살렘 성전에서 자신을 찾은 어머니에게 예루살렘 성전이 내 아버지 집이다라고 말씀하시는 겁니다. ประการที่สองนะคะพระเยซูบอกมารดาของตนที่มาตามหาพระองค์ที่พระวิหารเยรูซาเล็มว่าพระวิหารในเยรูซาเล็มคือพระนิเวศของพระบิดา 여러분, 성전은 누구를 섬기는 집입니까? ทุกคนคะพระวิหารนะคะเป็นสถานที่นมัสการใครคะ พระเจ้า. พระเจ้า 이 하나님을 섬기는 곳이잖아요. พระวิหารนะคะเป็นสถานที่นมัสการพระเจ้าค่ะ 성전을 아버지 집이라고 하는 것은 예수님 자신이 바로 하나님의 아들이라는 것을 나타내시는 겁니다. การที่พระองค์ตรัสว่าพระวิหารเป็นพระนิเวศของพระบิดาก็คือพระเยซูทรงประกาศว่าพระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าค่ะ 자신이 하나님의 아들이다. 그리고 자신이 왜 이곳에 왔는지 그것을 알고 계시는 거예요. คือพระเยซูนะคะทรงประกาศว่าพระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า และพระองค์รู้เหตุผลค่ะว่าพระองค์เสด็จมาที่โลกใบนี้เพราะอะไร 자, 2장 48절입니다. บทที่2ข้อที่48 48절입니다. ลูกาบทที่2ข้อที่48ค่ะ 그 부모가 보고 놀라며 그 모친은 가로되 아이야 어찌하여 우리에게 이렇게 하였느냐 보라 내 아버지와 내가 근심하여 너를 찾았노라. ส่วนบิดามารดาเมื่อเห็นแล้วก็ประหลาดใจมารดากล่าวว่าลูกเอ๋ยทำไมถึงทำกับเราอย่างนี้ดูซิพ่อกับแม่เที่ยวตามหาลูกด้วยความทุกข์ใจ 예수님께서 말씀하시죠. 내가 내 아버지 집에 있어야 될 줄을 알지 못하셨나이까? พระเยซูตอบว่าพ่อกับแม่ไม่รู้หรือว่าลูกต้องอยู่ในพระนิเวศของพระบิดา 이 예수님께서는 자신이 어떠한 일을 해야 될지를 미리 알고 계셨던 거예요. พระเยซูนะคะทรงทราบตั้งแต่อายุยังน้อยค่ะว่าพระองค์จะต้องทำพันธกิจอะไรค่ะ 예수님은요. 내가 하늘로서 내려온 것은 내 뜻을 행하려 함이 아니다라고 말씀하십니다. คือพระเยซูบอกเขาว่าเพราะว่าเราลงมาจากสวรรค์ไม่ใช่เพื่อทำตามความประสงค์ของเราเอง 내게 주신 자 중에 내가 하나도 잃어버리지 아니하고 마지막 날에 다시 살리는 이것이니라. ให้เรารักษาทุกสิ่งที่พระองค์ทรงมอบไว้กับเราไม่ให้หายไปสักสิ่งเดียวแต่ทำให้เป็นขึ้นมาในวันสุดท้าย 예수님께서는 왜 이 땅에 오셨는지 무엇을 위해서 오셨는지 잘 알고 계셨던 겁니다. พระเยซูนะคะทรงรู้เป็นอย่างดีค่ะว่าพระเยซูเสด็จมาบนโลกใบนี้อย่างไรและทรงเสด็จมาเพื่อทำอะไรค่ะ 바로 예수님은 우리를 위해서 이 대속물 죽어주시러 오신 거죠. พระเยซูนะคะเสด็จมาเพื่อให้ชีวิตของท่านเป็นค่าไถ่คนจำนวนมากให้รอดค่ะ 왜요? เพราะอะไรคะ 바로 우리를 사랑하시기 เพราะ 때문이죠. ว่าพระองค์ทรงรักเราใช่ไหมคะ 바로 나를 위해서 죽어주시려고 이 땅에 오신 겁니다. พระองค์เสด็จมาเพื่อที่จะสิ้นพระชนม์แทนพวกเราค่ะ 예수님은 우리를 사랑하시고 우리를 살리시려는 그 목적, 그 정체성을 가지고 살아가셨기 때문에 누구보다 힘있게 살아가실 수 있었던 거예요. คือพระเยซูนะคะมีเป้าหมายในชีวิตที่มีความมั่นคงมากว่าพระองค์จะทรงทำอะไรพระองค์ก็เลยมีพละกำลังที่แข็งแกร่งกว่าคนอื่นค่ะ 여러분 마찬가지로 우리도요 하나님의 자녀인 것을 그것을 분명히 알고 있어야 하나님의 자녀로서 흔들림 없이 이 세상을 살아갈 수 있는 겁니다. เ
ช่นเดียวกันนะคะ เราต้องตระหนักและรู้ตัวว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้าอย่างแน่วแน่แล้วก็มั่นใจค่ะ เพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตอย่างไม่มีการสั่นคลอนในฐานะลูกของพระเจ้า แม้จะอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยบาปค่ะ 이 목표를 가진 사람들과 목표를 가지지 않은 사람들은요 전혀 다릅니다. คนที่มีความมุ่งมั่นต่อเป้าหมายกับคนที่ไม่มีความมุ่งมั่นในเป้าหมายของตัวเองนะคะ ต่างกันอย่างสิ้นเชิงค่ะ 하나님의 말씀을 잘 듣고 하나님의 뜻을 깨달아야겠다 이런 목표를 가진 사람하고 그냥 처이처이 수요일이니까 토요일이니까 온 분들은요 이 말씀을 듣고 깨닫는 게 전혀 다른 거예요. คนที่มีเป้าหมายอย่างมุ่งมั่นนะคะ ว่าวันนี้มาฟังพระวจนะของพระเจ้าจะต้องเข้าใจพระวจนะของพระเจ้าให้ได้ กับคนที่มาฟังเฉยๆอะค่ะ จะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงค่ะ 이 목표를 가진 사람과 목표를 가지지 않은 사람은 공부할 때도요 그 두뇌를 사용하는 것이 전혀 다른 겁니다. คนที่มีเป้าหมายในเรื่องการเรียนกับคนที่ไม่มีเป้าหมายในเรื่องการเรียนก็เหมือนกันค่ะ จะมีผลลัพธ์ที่แตกต่างกันค่ะ 운동할 때도 마찬가지예요. 이 목표를 가진 사람들과 목표를 가지지 않은 사람은 그 운동하는 것도 전혀 다릅니다. คือในเรื่องของการออกกำลังกายก็เหมือนกันค่ะ คนที่มีเป้าหมายคนที่ไม่มีเป้าหมาย ผลลัพธ์ก็จะออกมาต่างกันค่ะ 금메달을 따려고 준비하는 사람과 그냥 운동하는 사람은 다를 수밖에 없어요. 금메달, 올림픽에서 금메달, 이 금메달을 따려고 준비하는 사람과 그냥 올림픽과 상관없이 그냥 운동하는 사람은 그 실력이 다를 수밖에 없습니다. คนที่มีเป้าหมายว่าจะต้องคว้าเหรียญทองโอลิมปิกให้ได้กับคนที่แค่ออกกำลังกายเฉยๆอะค่ะ ก็จะแตกต่างกันค่ะ 그냥 기타 치는 사람과 이 공연을 준비하는 사람, 몇 월 며칠에 이 공연을 한다. 이 공연을 준비하는 사람은 그 기타 치는 그 실력이 다를 수밖에 없습니다. คนที่มีความมุ่งมั่นในการที่จะดีดกีตาร์เพื่อแสดงนะคะ กับคนที่แค่ดีดเฉยๆโดยไม่มีเป้าหมายนะคะ ผลลัพธ์ออกมาก็จะต่างกันค่ะ 예수님께서 내가 누군지 우리를 살리시려고 이 땅에 오셨기 때문에 그 목표를 가지고 살아가셨잖아요. คือพระเยซูนะคะก็รู้ตัวเองตลอดค่ะว่าตัวเองมาเพื่ออะไรตัวเองเป็นใคร 우리가 하나님의 자녀다. 우리가 이 땅에서 구원받지 않은 사람들에게 복음을 전해야 되는 사람이다. 이걸 확실히 알아야 이 복음을 전하며 살아갈 수 있는 겁니다. คือเราต้องรู้ค่ะว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้า จะต้องเป็นผู้ที่ประกาศข่าวประเสริฐให้กับคนอื่นเราถึงจะสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ค่ะ 그걸 모르면 어떻게 돼요? แต่ว่าถ้าเราไม่รู้ว่าเราต้องทำแบบนี้จะเป็นยังไงคะ 복음 전하는 건 내일이 아니에요. คือการประกาศนะคะไม่จำเป็นจะต้องเป็นพรุ่งนี้ค่ะ 그거는 다른 사람의 일, 내일이 아니라 다른 사람의 일이라고 생각하는 겁니다. คือมันไม่ใช่เรื่องของเราค่ะ ก็เลยคิดว่าทำพรุ่งนี้ก็ได้ 그리고 이 복음 전하는 것이 내 일이 아니고 나의 일이 아니고 다른 사람 코는의 일이다. 이렇게 생각하는 거예요. คือพอคิดว่าการประกาศข่าวประเสริฐให้กับคนอื่นนะคะมันไม่ใช่เรื่องของเรา มันเป็นเรื่องของคนอื่น ก็เลยคิดว่าทำพรุ่งนี้ก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ 여러분, 바로 우리가 누군지를 알아야 돼요. คือเราต้องมีเป้าหมาย เราต้องมีความมุ่งมั่นต่อเป้าหมายของตัวเองค่ะ 여러분, 이 여자는요, 이 플로렌스 체드윅이라는 이 미국의 유명한 수영 선수입니다. ตัวนี้นะคะเป็นนักว่ายน้ำชาวอเมริกันชื่อดังชื่อฟลอเรนซ์เมย์แซกวิกค่ะ 이 여자분이요, 이 처음으로 영국 해협을 이 수영해가지고 걷는 선수입니다. เธอเป็นผู้หญิงคนแรกที่ว่ายน้ำข้ามช่องแคบอังกฤษทั้งสองทิศทางค่ะ 그 거리가 보니까요, 32km가 넘는 그 먼 거리를 이 수영을 해가지고 그곳을 이 건너고자 했어요. เมื่อดูระยะทางนะคะก็ว่ายไปเกือบ30 กว่ากิโลนะคะ เป็นเส้นทางที่ยาวนานมากค่ะ 이 무려 16시간 동안이나 먹지도 않고 마시지도 않고 쉬지도 않고 수영해야 하는 아주 이 초인적인 한계에 도전해야 되는 그런 일이었어요. เธอท้าทายขีดจำกัดเหนือมนุษย์ในการว่ายน้ำเป็นเวลา16 ชั่วโมงโดยไม่กินไม่ดื่มไม่พักผ่อนค่ะ 거의 다 건너갔는데 이 마지막 반마일을 남겨놓고요. 앞에 꽉 낀 안개, 그 안개 때문에 더 이상 앞으로 나가지 못하고 도전을 포기하고 맙니다. คือเมื่อเธอว่ายไปเรื่อยใช่ไหมคะและเหลืออีกแค่ครึ่งไมล์สุดท้ายหมอกทะเลก็หนาทึบจนเธอมองไม่เห็นอะไรเลย เธอจึงหมดเรี่ยวแรงและล้มเลิกการว่ายน้ำไปค่ะ 너무 안타깝죠. น่าเสียดายใช่ไหมคะ 그런데 그녀는 정확히 2달 후에
그녀는 이곳을 건너게 돼요. แต่ว่าเธอกลับมาลองอีกครั้งนะคะ และสุดท้ายเธอก็ทำสำเร็จค่ะ 그런데요, 그 사실 2달 후에도 그 전처럼 안개가 가득 껴 있는데도 불구하고 이 체드윅은 건너게 됩니다. 뭐가 달랐던 걸까요? คือตอนแรกนะคะคือมีหมอกหนาทึบเหมือนกัน จนทำให้เธอเลิกว่ายน้ำไป ส่วนอีก2 เดือนต่อมานะคะ ครั้งนี้ก็มีหมอกหนาทึบเหมือนกัน แต่ว่าเธอทำสำเร็จค่ะ มันต่างกันที่ตรงไหนคะ 그녀에게 물었습니다. ก็ถามเธอแบบนี้ค่ะว่า 그녀는 이렇게 대답했습니다. เธอตอบแบบนี้ค่ะว่า 이번에는 그 목표 지점, 그 결승 지점을 마음속으로 보고 있었기 때문에 눈에는 보이지 않았지만 끝까지 헤엄칠 수 있었습니다. คือครั้งนี้ฉันสามารถว่ายน้ำจนสำเร็จได้ เพราะฉันมีจุดมุ่งหมายในใจของฉันแม้มันจะมองไม่เห็นก็ตาม 여러분, 목표가 희미해지게 되면 포기하게 됩니다. โทษนะคะถ้าเป้าหมายมันเลือนลางลงนะคะ เราก็จะยอมแพ้ค่ะ 목표가 희미해지면 나태하게 되는 거예요. ถ้าเป้าหมายจางลงก็จะขี้เกียจค่ะ 힘들고 지쳐 있을 때 우리가 우리의 삶의 목표를 생각하면 바라보면 나아갈 수 있는 겁니다. ตอนที่เหนื่อยล้าและยากลำบาก หากเรามาลองคิดถึงเป้าหมายในชีวิตอย่างมุ่งมั่นนะคะ เราก็จะสามารถผ่านไปได้ค่ะ 여러분, 학교 다닐 때 언제 공부 제일 열심히 했어요? ตอนที่ทุกคนเรียนหนังสือที่โรงเรียนนะคะ ตั้งใจเรียนมากที่สุดตอนไหนคะ 고3 때. ม .6 หรือเปล่าคะ 왜요? เพราะอะไรคะ 대학이라는 목표가 있잖아요. เพราะว่ามีเป้าหมายที่จะเข้ามหาวิทยาลัยใช่ไหมคะ 목표가 있을 때 가장 사람은 큰 힘을 내게 됩니다. ผู้คนที่มีเป้าหมายนะคะ จะมีความแข็งแกร่งมากที่สุดค่ะ 내가 성취해야 될 그런 일이 있을 때요, 이 힘을 내게 되어 있는 거예요. เมื่อมีงานที่ต้องทำให้สำเร็จนะคะเรี่ยวแรงมันก็จะพุ่งพรวดขึ้นมาค่ะ 그런데 내가 무슨 일을 해야 되는지, 내가 교회에 와서 뭘 해야 되는지 모르면 이 말씀 들을 때도 처이처이 듣고 졸면서 듣고 이 늦게 가도 되고 이렇게 생각하게 되는 겁니다. ถ้าการที่มาโบสถ์โดยไม่มีเป้าหมายอะไรค่ะ การมานั่งฟังพระวจนะของพระเจ้านะคะ ก็จะมานั่งเฉยๆไม่ได้รับอะไรกลับไปค่ะ 여러분, 우리는요, 이 목표, 이 우리가 누군지 정체성을 알고 그리고 그 목표를 향해서 나가야 되는 겁니다. คือเราจะต้องรู้เป้าหมายของตัวเองแล้วก็ต่อสู้กับเป้าหมายค่ะ 바로 예수님처럼요. อย่างก็คือ 무한 프라이 예수. เหมือนพระเยซูค่ะ 이 예수님은 자신이 누군지를 아셨고 그리고 우리를 구원하시기 위해서 자신의 모든 것을 내어 주셨습니다. คือพระเยซูนะคะทรงรู้ว่าพระองค์เป็นใครเสด็จมาเพื่อช่วยเราให้รอดค่ะ 누가복음 2장 51절입니다. ลูกาบทที่2ข้อที่51ค่ะ 누가복음 2장 51절 같이 읽겠습니다. ลูกาบทที่2ข้อที่51เราจะอ่านด้วยกันนะคะ แล้วพระกุมารก็ลงไปกับบิดามารดายังเมืองนาซาเร็ตและยอมเชื่อฟังเขาทั้งสองส่วนมารดาเก็บเรื่องราวทั้งหมดนั้นไว้ในใจ 자, 여기 보니까요. 이 예수님께서 이제 엄마 아빠 이 요셉과 마리아와 함께 나사렛으로 돌아가서 그 육신의 부모님에게도 순종하며 받으셨다라고 되어 있습니다. เมื่อดูตรงนี้นะคะ พระกุมารพระเยซูนะคะ ยอมเชื่อฟังพระบิดากับมารดาของเขาค่ะ 예수님께서는 하늘에 계신 아버지 하나님께만 순종한 것이 아니고 이 땅의 부모에게도 순종하신 겁니다. พระเยซูนะคะไม่เพียงแต่เชื่อฟังพระบิดาในสวรรค์เท่านั้น แต่ยังเชื่อฟังพ่อแม่ของพระองค์บนโลกด้วยค่ะ 예수님께서는 하나님이시면서도 이 땅에서의 도리를 다 하셨습니다. แม้ว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า แต่พระองค์ทรงทำหน้าที่ตามแนวทางปฏิบัติของมนุษย์ด้วยค่ะ 여러분, 하나님을 섬기는 사람들은요, 눈에 보이는 부모에게도 그 도리를 다 해야 되는 거예요. ทุกคนคะคนที่เชื่อฟังพระเจ้านะคะ ก็จะต้องเชื่อฟังพ่อแม่ของตัวเองด้วยค่ะ 여러분, 하나님을 섬기는 사람들은요, 눈에 보이는 회사에 있는 상사들, 짜오나이, 그들을 위해서도요, 도리를 다 해야 되는 것입니다. คนที่เชื่อในพระเจ้านะคะ ก็จะต้องเชื่อฟังเจ้านายของตัวเองที่บริษัทด้วยค่ะ 예수님께서 그렇게 먼저 하신 거예요. เพราะว่าพระเยซูนะคะทรงทำให้เราเห็นก่อนล่วงหน้าแล้วค่ะ 눈에 보이는 그 육신의 부모들, 그 부모들에게 순종하지 않고 어떻게 보이지 않는 하나님께
이 순종하며 그 도리를 다할 수 있겠습니까? หากไม่เชื่อฟังพ่อแม่ที่มองเห็นได้และล้มเหลวในการทำหน้าที่ของตนต่อคนที่มองเห็นแล้ว และเราจะเชื่อฟังพระเจ้าที่มองไม่เห็นและทำหน้าที่ของตนต่อพระเจ้าให้สำเร็จได้อย่างไรคะ 요한일서 4장 20절입니다. ย้อนบทที่ 4 ข้อที่ 20 ค่ะ 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านด้วยกันนะคะ ถ้าใครกล่าวว่าข้าพระเจ้ารักพระเจ้า แต่ใจยังเกลียดชังพี่น้องของตน เขาเป็นคนพูดมุสา เพราะว่าผู้ที่ไม่รักพี่น้องของตนที่มองเห็นแล้ว จะรักพระเจ้าที่มองไม่เห็นไม่ได้ 눈에 보이는 사람들에게 이 도리를 다 하지 못하면서 어떻게 내가 하나님을 사랑한다, 하나님께 도리를 다한다 할 수 있느냐? 안 된다는 거죠. ก็คือถ้าเราบอกว่าเรารักพระเจ้า แต่ใจเรายังเกลียดชังพี่น้องของเราไม่เชื่อฟังบิดามารดาของตน ก็จะรักพระเจ้า และเชื่อฟังพระเจ้าได้อย่างไรคะ 이 부모를 잘 섬기지 못하면서 이 하나님을 섬긴다 하는 것은 거짓말입니다. การที่ถ้ายังปฏิบัติต่อพ่อแม่ไม่ดีนะคะ มันจะเป็นการโกหกในการรับใช้พระเจ้าค่ะ 이 눈에 보이는 질서, 이 눈에 보이는 질서, 회사의 상사를 잘 섬기지 못하면서 하나님을 섬긴다는 것은 거짓말입니다. หากเรายังเชื่อฟังตามตำแหน่งบทบาทที่เรามีในบริษัท หรือว่าต่อเจ้านายเราไม่ได้นะคะ เราก็ไม่สามารถเชื่อฟังพระเจ้าที่มองไม่เห็นได้ค่ะ 하나님께서는요, 이 질서에 따른 순종을 요구하시는 분이세요. พระเจ้านะคะทรงเรียกร้องให้เชื่อฟังตามตำแหน่งบทบาทอย่างเป็นระเบียบค่ะ 이 눈에 보이는 대상에게 순종하는 것을 통해서 보이지 않는 하나님에게 순종하도록 하기 위해서입니다. เพราะว่าเป็นการช่วยให้เราเชื่อฟังพระเจ้าที่มองไม่เห็นผ่านการเชื่อฟังสิ่งที่มองเห็นได้ค่ะ 여러분 부모님이 없는 분들이 있잖아요. 이런 분들이 하나님 믿기가 때로는 어렵기도 합니다. โทษนะคะอาจจะมีบางคนที่ไม่มีพ่อแม่ใช่ไหมคะการที่จะมาเชื่อฟังพระเจ้านะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับเขาได้ค่ะ 예전에 제가 만났던 분이 있어요. มีคนที่อาจารย์เคยเจอเมื่อสมัยก่อนค่ะ 그분은 부모님이 없습니다. คนนั้นนะคะเขาไม่มีพ่อแม่ค่ะ 그분이 저한테 이렇게 말하는 거예요. เขาก็พูดกับอาจารย์แบบนี้ค่ะว่า 하나님이 저한테 허락도 안 받고 왜 하나님 마음대로 지옥을 만드셨습니까? คือทำไมพระเจ้าถึงสร้างนรกตามใจตัวเอง 왜 나하고 상의도 안 하고 하나님 마음대로 지옥을 만드셨어요? ทำไมถึงไม่มอบบำเหน็จให้แก่ผมแต่ทำไมถึงสร้างนรกตามใจตัวเอง 자, 지금 이분이 뭐를 모르고 있는 거예요? คือคนคนนี้ค่ะกำลังไม่รู้อะไรอยู่ค่ะ 자기하고 하나님이 타옥간, 땀냉이 타옥간이 아니잖아요. เพราะว่าตอนนี้เขาไม่รู้ใช่ไหมคะว่าตัวเองนะคะไม่ได้มีตำแหน่งเท่ากับพระเจ้า 하나님은 우리를 만드신 창조주시고 우리는 하나님이 만든 피조물인데 자신과 하나님을 같게 생각하니까 이런 말을 하게 되는 겁니다. คือเพราะว่าเขาไม่รู้นะคะว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างเราสร้างทุกสิ่งขึ้นมาแล้วก็เลยคิดว่าตัวเองนะคะมีความเท่าเทียมกับพระเจ้าค่ะ 이 부모님을 공경하지 않고 이 부모님을 섬기는 그런 모습이 없었으면요. 이렇게 자신보다 높은 사람에게 공손하게 도리로 대하는 것을 모르는 거예요. ก็คือเพราะว่าไม่มีพ่อแม่ใช่ไหมคะไม่เคยเชื่อฟังพ่อแม่ก็เลยไม่สามารถที่จะเคารพคนที่สูงส่งกว่าตัวเองได้ค่ะ 여러분 그리스도인은요 마땅히 부모님께 순종해야 됩니다. เพื่อนคะคริสเตียนเรานะคะจะต้องเชื่อฟังพ่อแม่ของตนค่ะ 자 마태복음 15장 5절입니다. มัทธิวบทที่15ข้อที่5ค่ะ 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านด้วยกันนะคะ แต่พวกท่านกลับสอนว่าใครกล่าวกับบิดามารดาว่าสิ่งใดของข้าพเจ้าซึ่งอาจเป็นประโยชน์ต่อท่าน สิ่งนั้นเป็นของที่ถวายแด่พระเจ้าแล้ว 여러분 하나님께 마땅히 해야 될 도리가 있고 그리고 부모님께도 마땅히 해야 될 도리가 있는 거예요. ทุกคนคะคือเรานะคะจะมีเงื่อนไขอยู่หนึ่งข้อก็คือจะต้องเชื่อฟังในองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อฟังพ่อแม่เราค่ะ 그런데 한 가지 단서가 있습니다. แต่ว่ามีเงื่อนไขอยู่หนึ่งข้อค่ะ 주 안에서 부모님께 순종해야 되는 거예요. คือการเชื่อฟังพ่อแม่ค่ะ จะต้องเชื่อฟังอยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้าค่ะ 이 부모님 말씀을 다 순종해야 되지만 하나님 믿지 마라, 교회 가지 마라. 이 하나님 그것은 하나님이 원하시는 게 아니잖아요. 그래서 그것은 주 안에서 순종할 수 없는 거죠.
그래서 부모님께 반드시 순종해야 되지만 주님 안에서 순종해야 됩니다. คือเราต้องเชื่อฟังพ่อแม่เราในทุกสิ่งก็จริงค่ะแต่ว่าถ้าพ่อแม่บอกว่าอย่าไปเชื่อพระเจ้าอย่าไปโบสถ์คือมันไม่ใช่เป็นการเชื่อฟังในองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าประสงค์เราก็ไม่สามารถที่จะเชื่อฟังได้ใช่ไหมคะ 자, 누가복음 2장 52절 말씀입니다. ลูกาบทที่2ข้อที่52ค่ะ 누가복음 2장 52절. 자, 찾으셨으면 같이 읽어보겠습니다. ลูกาบทที่2ข้อที่52ถ้าเปิดเสร็จแล้วเราจะอ่านด้วยกันนะคะพระเยซูเจริญขึ้นในด้านสติปัญญาและด้านร่างกายเป็นที่ชอบต่อพระพักพระเจ้าและต่อหน้าคนทั้งหลายด้วย 예수님께서는요, 그 지혜가, 그 키가 하나님 앞에서만 자라갔던 것이 아닙니다. สติปัญญาและร่างกายของพระเยซูนะคะไม่ได้เจริญขึ้นเฉพาะต่อหน้าผู้คนเท่านั้นค่ะ 예수님의 키와 지혜는 하나님과 사람 앞에서 자라갔던 거예요. สติปัญญาและร่างกายแห่งความเชื่อของพระเยซูนะคะได้เจริญขึ้นต่อทั้งพระพักพระเจ้าและผู้คนทั้งหลายค่ะ 자, 이렇게 이 하나님과 사람 앞에서 자라갈 때 하나님에게뿐만이 아니라 이 사람들에게도 사랑스러워 가게 되는 것입니다. เมื่อเป็นแบบนี้นะคะเมื่อเจริญเติบโตขึ้นก็จะกลายเป็นที่รักไม่เพียงแต่ต่อพระเจ้าเท่านั้นแต่ต่อผู้คนทั้งหลายด้วยค่ะ 여러분 사람 앞에서만 자라가는 거 아니죠? ทุกคนคะไม่ได้เติบโตแค่เฉพาะผู้คนเท่านั้นด้วยใช่ไหมคะ 이 세상에서 좋은 대학교 가고 좋은 회사 가고 이런 육신적인 것만 자라가는 것이 아니라 하나님 안에서 우리의 신앙도 함께 자라가야 되는 것입니다. คือไม่ใช่ว่าเราจะเติบโตในทางด้านเนื้อหนังร่างกายเท่านั้นก็คือได้เข้าเรียนมหาลัยที่ดี แต่เราจะต้องเติบโตเป็นที่ชอบพระทัยต่อหน้าพระพักพระเจ้าด้วยค่ะ 시간이 지나감에 따라서 이 신앙이 성장해야 되는 겁니다. ความเชื่อนะคะจะต้องเติบโตขึ้นตามกาลเวลาค่ะ 뭐예요? คืออะไรคะ 바로 생활 구원을 이루어 가야 되는 겁니다. คือจะต้องทำให้ความรอดในการดำเนินชีวิตบรรลุสำเร็จค่ะ 그래서 하나님 안에서 성장해 가는 것 하나님은 명령하시죠? 이루라 너희 구원을 이루라라고 명령하시는 겁니다. คือเป็นพระบัญญัติของพระเจ้านะคะว่าจะต้องบรรลุผลในทางความรอดในการดำเนินชีวิตค่ะ 여러분, 자 이제 정리해 보겠습니다. ทีนี้เราจะมาสรุปแล้วนะคะ 이 예수님은요 하나님과 사람 앞에서 더 사랑스러워져 갔지요. พระเยซูนะคะเป็นที่ชอบพระทัยทั้งต่อหน้าพระเจ้าและผู้คนทั้งหลายค่ะ 여러분 우리의 모습은 어떻습니까? แล้วลักษณะของเราเป็นอย่างไรคะ 우리의 모습은 하나님 보시기에 사랑스러운 모습으로 자라가고 있습니까? ถ้าพระเจ้ามองมาค่ะลักษณะของเราตอนนี้ค่ะพระเจ้าจะทรงพอพระทัยอยู่ไหมคะ 그리고 사람들 특별히 부모님에게 좋은 자녀의 모습으로 자라가고 있습니까? และเรานะคะเป็นลูกที่ดีเป็นลูกที่กตัญญูต่อพ่อแม่อยู่หรือเปล่าคะ 우리가요 하나님 말씀에 잘 순종할 때 이 하나님께뿐 아니라 이 사람들에게도 또 부모님들에게도 더 사랑받으며 자라갈 수 있는 겁니다. เรานะคะจะต้องเรียนรู้และปฏิบัติตามพระวจนะของพระเจ้า พระเจ้าจะทรงเปลี่ยนแปลงเราผ่านกระบวนการชีวิตเราค่ะ 우리 예수님처럼 우리 형제 자매님들도 이 구원받은 이후에 그 신앙이 점점 더 자라가 하나님과 사람들에게 더욱 사랑받는 그런 모습이 되었으면 좋겠습니다. อยากให้พี่น้องเราทุกคนนะคะเป็นผู้ที่เติบโตขึ้น เป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้าทั้งต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าและผู้คนทั้งหลายค่ะ